เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะมาถึงป๊อปวินเลยเหรออะไรอ่ะไอ้ป๊อปวินน่ะไอ้ปาล์มเอายังวะเอายังวะเอายังวะอุ้ยเนี่ยก็เต็มการล็อกหลบโอ้ไอ้ทีเวลาเรายืนมันจะแล้วเรามองได้เพลนอ่ะเราเห็นของเรานอนแล้วตัวจริงเรานอนปะวะไม่นอนหรอมันจะนิ่งไปเลยเหรอไปดีกว่าไปแล้ว Surprise motherfucker เอ้ยไม่ได้แดกกูหรอกเฮ้ยโอ้ยไม่ได้แดกกูหรอกหลบหลังตู้สเต็ปการหลบหลังตู้โอ้ยยาวันนอนยิงเลยมันนี่เจ็บเลิกตัววิกเกมเลยช่วงชุลมุนจุ๊บปุ๊บหลับจริงๆบอกช่วงชุลมุนเราสามารถล็อกหลบออกมาได้โปรมองฮารุครับตายห่าครับ